ติดตั้งเลยนะครับมาติดตั้งตรงนี้นะครับ ให้มันพอดีกับตรงเส้นตรงนี้นะครับ ทุกท่านเห็นไหมมันก็จะได้ระดับกับเส้นสีแดงตรงนี้พอดีนะครับเนี่ยเห็นไหมครับโปะสูงประมาณสัก 5-7 เซนนะครับปูให้ทั่วระเบียงตรงม้านั่งทั้งหมดเลยนะครับสวัสดีครับพบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องการสร้างบ้านต่อจากคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วนะครับเราพูดถึง EP ที่ 12นะครับก็คือเป็นเรื่องของการปูกระเบื้องผนังห้องน้ำนะครับการปูกระเบื้องพื้นห้องน้ำการปูแกรนิตโต้แล้วก็ปูกระเบื้องหน้าบ้านนิดหน่อยนะครับก็หลังจากที่ปูกระเบื้องปูแกรนิตโต้ในตัวบ้านเสร็จนะครับก็จะเป็นเรื่องของการก่อเคาน์เตอร์ครัวแล้วก็การก่อม้านั่งระเบียงหน้าบ้านนะครับซึ่งการก่อเคาน์เตอร์ครัวกับม้านั่งเนี่ยก็มีการปูกระเบื้องเหมือนกันนะครับผมก็เลยเอามาต่อจากการปูแกรนิตโต้ปูกระเบื้องในบ้านนะครับครับก่อนที่เราจะมาเริ่มนะครับวันนี้ผมมีคู่มือในการสร้างบ้านทรงโมเดิร์นนะครับซึ่งผมจะรวบรวมตั้งแต่ EP ที่ 1มาจนถึง EP สุดท้ายนะครับก็คือ EP ที่ 17นะครับในคู่มือเนี่ยจะมีขั้นตอนเป็นสเต็ปที่ 1 2 3นะครับเราจะมาดูนะเนี่ยมันก็จะมีสารบานนะครับในคู่มือจะมีสารบานมีตั้งแต่ขั้นตอนที่ 1การถมดินการตีผังหาฉากนะครับการมัดเหล็กวางระบบสุขาภิบาลหล่อเสาถมดินเทพื้นก่อผนังจับเสียมทำโครงหลังคานะครับมุงหลังคานะครับติดตั้งโครงฝ้าต่างๆนะจนถึงทาสีแล้วก็ติดตั้งประตูหน้าต่างกระจกนะครับผมรวบรวมมาเป็นขั้นเป็นตอนนะครับอย่างตีผังเนี่ยจะอธิบายเป็นขั้นตอนที่1อย่างนี้ขั้นตอนที่2อย่างนี้ขั้นตอนที่3อย่างนี้แล้วก็มีรูปประกอบด้วยนะครับการเทคานทับหลังอย่างนี้การตีฝ้าต่างๆคู่มือเนี่ยมีทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ90หน้านะครับใครมีคู่มือนี้แล้วก็เวลาดูคลิปแล้วก็เอาคู่มือนี้ไปประกอบจะเข้าใจง่ายมากขึ้นเยอะเลยนะครับแล้วก็เวลาเราก่อสร้างเนี่ยเราจะได้รู้ว่าบ้านเราเนี่ยถึงสเต็ปไหนแล้วขั้นตอนต่อไปจะทำยังไงนะครับวิธีการทำที่ถูกต้องคือทำยังไงนะครับเรามีคู่มือนี้ก็ถือว่าดีมากๆสำหรับคนที่กำลังจะสร้างบ้านนะครับถ้าใครสนใจนะครับเข้ามาในเพจช่างพ่อบ้านนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับกดเข้าไปนะครับแล้วก็ทักข้อความเข้ามาที่ผมได้เลยนะครับโอเคเรามาเริ่มเลยนะครับอันดับแรกนะครับก็คือเรามาวางผังครัวก่อนนะครับแล้วก็กำหนดระยะความกว้างความยาวความสูงของตัวเคาน์เตอร์ครัวนะครับอย่างในแบบนี้นะครับก็คือเป็นเคาน์เตอร์ครัวที่มีความยาวของทางด้านนี้นะครับอยู่ที่4 เมตรด้านนี้ก็อยู่ที่1.60 นะครับส่วนความกว้างของตัวเคาน์เตอร์เนี่ยอยู่ที่60 เซนนะครับซึ่ง60 เซนเนี่ยจะพอดีกับแผ่นแกรนิตโต้แผ่นหนึ่งนะครับด้านนี้ผมก็จะกำหนดเป็นตัวเตานะครับส่วนด้านนี้ก็จะเป็นอ่างล้างจานนะครับก็หลังจากที่เราได้แบบนะครับว่าเราจะทำตัวเคาน์เตอร์ครัวเป็นแบบนี้นะครับอันดับที่2เราก็มาตีเส้นนะครับวิธีตีเส้นก็ตีอย่างนี้นะครับแล้วก็จากตรงนี้มานี่60 เซนนะครับตามแบบนะแล้วก็ลึกเข้าไปอย่างนี้1 เมตรนะครับก็มาตรงนี้4 เมตรนะครับตามในแบบนะครับเสร็จแล้วเราก็ตีความสูงของมันนะครับเคาน์เตอร์โดยทั่วๆไปก็จะอยู่ที่80 เซนนะครับก็วัดจากพื้นตรงนี้ขึ้นไป80 เซนนะครับพอได้80 เซนก็วัดด้านในนี้ได้นะครับจะให้ดีก็ควรจะถ่ายระดับน้ำนะครับใช้สายยางถ่ายระดับน้ำพอถ่ายได้แล้วก็มาร์กตรงนี้แล้วก็มาร์กตรงนี้นะครับหลังจากถ่ายระดับน้ำเสร็จก็ใช้ลูกบักเต้ามาตีเส้นนะครับก็ทำการตีเส้นตรงนี้มาตรงนี้นะครับแล้วก็วัดลงมาข้างล่างนิดจากตรงนี้ลงมานี่10 เซนนะครับตรงนี้มานี่10 เซนนะครับแล้วก็ทำการตีอีกเส้นนึงตรงนี้นะครับ10 เซนนี้นะครับก็คือความหนาของตัวเคาน์เตอร์นะครับความหนาอยู่ที่10 เซนนะครับเสร็จแล้วก็ตีตรงนี้ตีนี้ครับแล้วก็มาตีด้านนี้ด้วยนะครับนี่ตีอย่างนี้นะครับทุกท่านจะสังเกตว่าด้านนี้มันจะมีเส้นอยู่ตรงนี้
ข้างบน2เส้นแล้วก็มีข้างล่างอีก2เส้นนะครับเนื่องจากว่าตรงนี้เป็นจุดที่วางหัวเตาแก๊สนะครับก็จะให้มันต่ำลงมานิดนึงนะครับประมาณสัก10เซนนะครับแต่เราต้องดูว่าในครัวเราใครจะใช้หัวเตาแก๊สแบบไหนนะครับถ้าบ้านใครที่ใช้หัวเตาแก๊สแบบเตี้ยๆระบบไฟฟ้าก็ให้มันเสมอทั้งโต๊ะเลยก็ดีนะครับหลังจากที่เราวัดระดับเสร็จนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือมาเริ่มก่ออิฐนะครับก็วิธีก่ออิฐเราก็ก่อตามในแบบนะครับก็ก่อขึ้นมานะครับก่อตรงนี้ขึ้นมาบนนี้เลยนะครับสำหรับด้านนี้นะส่วนด้านนี้ก็ก่อแค่ก้อนเดียวนะครับอยู่ที่ว่าเรากาบความสูงประมาณเท่าไหร่นะครับเสร็จแล้วหลังจากที่ก่อด้านนี้เสร็จนะครับก็มาก่อด้านนี้นะครับก่อด้านนี้นะครับหลังจากก่อด้านนั้นเสร็จนะครับก็ทำการประกอบบานซิงค์เข้าไปนะครับบานซิงค์ตัวนี้นะครับวิธีการติดตั้งบานซิงค์นะครับก็คือทำอย่างนี้นะครับก็เอาบานซิงค์มาใส่เข้าไปตรงนี้เลยนะครับเสร็จแล้วก็ทำการหาดิ่งแล้วก็หาระดับน้ำบนนี้พอได้ระดับน้ำบนนี้แล้วก็ทำการยึดตรงนี้นะครับโดยใช้สว่านจ่อรูแล้วก็เอาเหล็ก3หุนเนี่ยเสียบเข้าไปในรูนะครับแล้วก็ดึงมาตรงนี้แล้วก็ใช้ลวดมัดยึดจับตรงนี้นะครับซึ่งตรงบริเวณเนี่ยมันจะมีหูหิ้วนะครับเป็นที่ยึดไว้นะครับแล้วก็ใช้ลวดมัดตรงนี้นะครับส่วนข้างๆนี้นะครับก็ทำการเสียบตะปูนะครับด้านนี้ก็มีนะครับเอาตะปูตอกเข้าไปกับตัวอิฐแดงตัวนี้นะครับตรงบันซิงค์นี้ก็จะมีที่ยึดด้วยนะครับตรงข้างๆตรงเนี้ยแล้วก็เอาลวดมัดกับตะปูนะครับเสร็จแล้วก็กรอกปูนเข้าไปนะครับกรอกปูนเข้าไปตรงบริเวณนี้กรอกปูนตรงนี้นะครับกรอกปูนเข้าไปนะครับตรงนี้ก็กรอกปูนเข้าไปนะครับหลังจากที่ติดตั้งตัวนี้ได้แล้วนะครับขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่5นะครับก็คือการติดตั้งเสาค้ำนะครับวิธีติดตั้งเสาค้ำก็คือเอาไม้ตัวหนึ่งเนี่ยมาติดอย่างนี้เลยนะครับมาตั้งขึ้นอย่างนี้และอีกตัวหนึ่งก็มาตั้งขึ้นอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วด้านบนเนี่ยก็หาไม้อีกตัวหนึ่งมาตั้งอย่างนี้นะครับตั้งอย่างนี้เพื่อจะค้ำตัวแผ่นพื้นตรงนี้นะครับเดี๋ยวเวลาเราเทปูนอย่างเงี้ยมันจะได้ไม่แอนนะครับหรือว่าใครจะตั้งเป็นตุ๊กตาขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะแล้วก็ด้านนี้ก็ติดตั้งด้วยนะครับภายในนี้ก็ต้องติดตั้งด้วยนะเพราะถ้าไม่ติดตั้งเนี่ยเวลาเราเทปูนเข้าไปเนี่ยมันมีโอกาสที่จะแอนท้องช้างได้นะครับว่าติดตั้งก็ได้ครับนี่ครับคำนี้ก็ได้ครับครับโอเคหลังจากที่ติดตั้งเสาค้ำยันเสร็จนะครับก็ทำการมัดตะแกรงโครงเหล็กพื้นเคาน์เตอร์นะครับวิธีมัดตะแกรงโครงเหล็กพื้นเคาน์เตอร์ก็ทำอย่างนี้นะครับทำการจ่อรูนะครับจ่อรูตรงนี้ตรงนี้พอจ่อเสร็จก็เอาเหล็ก3หุนนะครับมาเสียบเข้าไปนะครับตัดเหล็ก3หุนให้ยาวประมาณเท่ากับเคาน์เตอร์ตัวนี้ประมาณสัก50-60 เซนนะครับแล้วก็เอามาวางนะครับวางเสร็จแล้วก็เอาอีกตัวหนึ่งมาทาบอย่างนี้ให้มันเป็นตะแกรงอย่างนี้นะครับหลังจากวางเสร็จก็ทำการมัดลวดนะครับมัดลวดให้มันจับตัวให้มันแน่นนะครับหลังจากที่ผูกตะแกรงตรงนี้เสร็จนะครับก็ผูกตัวต่อไปนะครับส่วนทางด้านของตัวซิงค์ล้างจานนะครับตัวอ่างล้างจานตัวเนี้ยก็ลองเอาตัวอ่างล้างจานมาวางก่อนนะครับตรงหลุมอ่างล้างจานเนี่ยก็เว้นช่องหลุมไว้นิดนึงนะครับเพื่อจะวางได้พอดีนะครับแล้วก็ตีตะแกรงประมาณนี้นะครับขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือการโบกปูนเข้าไปเลยนะครับก็ผสมปูนแล้วก็เอาปูนมาโบกเข้าไปตรงบนตะแกรงเหล็กตรงนี้นะครับลักษณะการเทก็ประมาณนี้นะครับส่วนผสมหลักๆก็จะเป็นทรายกับปูนนะครับปูนเสร็จก็รอให้มันแห้งก่อนนะครับรอให้แห้งก็ก่ออิฐแดงขึ้นมานิดนึงสำหรับตรงที่วางเตาแก๊สตรงนี้นะครับก่อขึ้นมาเสร็จก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ตรงด้านนี้ก็เทปูนเข้าไปด้วยนะครับทุกท่านจะสังเกตว่าตรงบริเวณที่เทปูนตรงนี้นะครับช่างจะเทปูนขึ้นมาประมาณสัก 6-7 เซนนะครับเหลือไว้ประมาณสัก 2-3 เซนนะครับเพราะว่าตรงเส้นสีแดงตรงนี้เอาไว้เดี๋ยวจะปูแผ่นเกรนิตโต้ทับเข้าไปนะครับให้ได้ระดับเท่ากับตรงเส้นสีแดงตรงนี้พอดีนะครับก็ความหนาของตัวเคาน์เตอร์มันก็จะอยู่ที่10 เซนพอดีนะครับด้านบนนี้ก็เหมือนกันนะครับจะเทปูนไปประมาณ 5-7 เซนนะครับโอเคหลังจากที่เท
ปูนเสร็จตรงนี้นะครับก็ขั้นตอนต่อไปก็คือปูแผ่นแกรนิตโต้ทับเข้าไปนะครับแผ่นแกรนิตโต้เนี่ยเราก็กาดูนะครับอย่างตรงเนี้ยมุมเสาตรงเนี้ยก็จะมีเสาอยู่ก็ต้องวัดออกมาก่อนนะครับวัดว่าเสาเท่าไหร่วัดเสร็จก็ทำการตัดแผ่นแกรนิตโต้นะครับตัดมุมเสาตรงนี้ออกก่อนนะครับเสร็จแล้วก็ทำการฉาบปูนเข้าไปตรงใต้แผ่นแกรนิตโต้นะครับฉาบเข้าไปเสร็จก็เอามาติดตั้งเลยนะครับมาติดตั้งตรงนี้นะครับให้มันพอดีกับตรงเส้นตรงนี้นะครับทุกท่านเห็นไหมตรงนี้มันจะมีเส้นอยู่นะมันก็จะได้ระดับกับเส้นสีแดงตรงนี้พอดีนะครับเนี่ยเห็นไหมครับก็ปูแผ่นแกรนิตโต้เข้าไปให้เรียบร้อยนะครับตรงที่วางตาวก็ปูเสร็จเรียบร้อยนะครับทุกท่านดูนะเห็นไหมมันจะได้ระดับพอดีกับตรงเส้นสีแดงที่ตีตรงนี้นะครับส่วนขอบข้างบนเนี่ยมันก็จะได้ระดับพอดีกับตรงเส้นสีแดงตรงนี้นะครับหลังจากปูแผ่นแกรนิตโต้เสร็จขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือการปูกระเบื้องนะครับการปูกระเบื้องก็เหมือนปูในห้องน้ำนะครับก็วัดแล้วก็ปูข้างในเสร็จแล้วก็มาปูข้างนอกตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงไหนที่มีความแคบก็ตัดให้พอดีกับช่องแล้วก็เอามาปูขอบก็ใส่คิ้วตรงนี้ก็ใส่คิ้วก่อนเลยนะครับมันจะได้ดูสวยนะครับก็ทำการปูตรงนี้ปูตรงนี้ด้านนี้ก็ปูต่อไปเรื่อยนะครับปูเสร็จก็ทำการยานแนวนะครับมันก็จะได้สวยแบบนี้นะครับนี่นะครับอันนี้คือวางตาวลักษณะอย่างนี้นะครับแล้วก็คิ้วก็จะเรียบร้อยอย่างนี้นะครับแล้วก็ตรงขอบมุมต้องมีคิ้วทุกจุดนะครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนของการทำเคาน์เตอร์ครัวนะครับโอเคหลังจากที่ทำเคาน์เตอร์ครัวเสร็จนะครับอันดับต่อไปก็คือก่อม้านั่งระเบียงนะครับจริงๆม้านั่งระเบียงก็ไม่ต่างจากเคาน์เตอร์ครัวเท่าไหร่นะครับแต่ว่ารูปร่างหน้าตามก็จะแตกต่างกันบ้างโอเคเรามาเริ่มทำระเบียงหน้าบ้านกันนะครับแล้วก็วางผังระเบียงว่าเราจะทำระเบียงแบบไหนนะครับกว้างคูณยาวเท่าไหร่จะเอาสูงเท่าไหร่นะครับอย่างบ้านหลังนี้ก็ความสูงจากตรงพื้นตรงนี้ขึ้นมาตรงพื้นนั่งของม้านั่งเนี่ยจะสูงอยู่ที่45เซนก็อันดับแรกนะครับก็ทำการวัดนะครับวัดจากพื้นขึ้นมาตรงนี้นะครับ45เซนก็ทำการขีดเส้นนะครับขีดเส้นว่าระดับเหนือแผ่นกระเบื้องมันจะถึงประมาณเท่านี้นะครับหรือว่าแล้วแต่ใครต้องการสูงแค่ไหนก็บอกช่างเอานะครับหลังจากที่เราดีเส้นขึ้นไปแล้วเสร็จเราก็มาก่อขาของม้านั่งนะครับขาหรือว่าฐานตรงนี้นะครับถ้าตรงนี้ไม่ยาวนะครับอย่างด้านเนี้ยมันประมาณเม็ดกว่านะครับก็ไม่ต้องทำฐานตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าด้านไหนที่มันค่อนข้างยาวแล้วก็ทำฐานขึ้นมานิดนึงครับวิธีทำฐานก็แค่ก่ออิฐแดงขึ้นมานะครับเสร็จแล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือตีไม้ค้ำยันนะครับวิธีตีไม้ค้ำยันก็คือทำอย่างนี้นะครับก็วัดว่าประมาณสูงเท่านี้นะครับประมาณเท่านี้แล้วก็ตัดไม้มาวางตรงนี้นะครับเสร็จแล้วก็เอาไม้หน้า3เนี่ยมาเชื่อมตรงนี้มาวางตรงนี้นะครับมาทางนี้เลยนะครับพอวางไม้หน้า3ตรงนี้เสร็จนะครับก็เอาแผ่นสมาร์ทบอร์ดนะครับตัดให้มีความกว้างตรงนี้พอดีกับที่เราต้องการนะครับอย่างตรงนี้ก็คือ40เซนนะครับก็ตัดแผ่นสมาร์ทบอร์ดมาวางเลยครับหรือใครจะใช้แผ่นไม้แบบเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวทำเสร็จก็ถอดแผ่นไม้แบบออกนะครับวางเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือผูกตะแกรงเหล็กนะครับผูกตะแกรงเหล็กก็ทำอย่างนี้ทำการจ่อรูที่ตรงเสาตรงนี้นะครับตรงนี้ใช้สว่านจ่อรูเข้าไปนะครับแล้วก็เอาเหล็ก3หุนนะครับเสียบเข้าไปนะครับตรงนี้ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับเสียบเข้าไประหว่างเสากับผนังบ้านนะครับเสียบเสร็จแล้วก็ตัดเหล็กมาวางขวางประมาณ35เซนแล้วก็มัดให้เรียบร้อยนะครับทำการมัดให้เรียบร้อยหลังจากทำการมัดตะแกรงเหล็กเสร็จนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือการเทพื้นนะครับก็ทำการเทพื้นลงไปนะครับโปะสูงประมาณสัก 5-7 เซนนะครับปูให้ทั่วระเบียงตรงม้านั่งทั้งหมดเลยนะครับขั้นตอนต่อไปก็ทำการปูกระเบื้องนะครับวิธีปูกระเบื้องก็เหมือนปูในบ้านนะครับเหมือนปูในห้องน้ำหรือว่าในเคาน์เตอร์ครัวเหมือนกันนะครับก็ปูง่ายๆก็คือทำการปูตั้งแต่มุมนี้มานะครับก็ปูแผ่นที่1แผ่นที่2แผ่นที่3นะครับปูมาเรื่อยๆนะครับปูมาเรื่อยๆแล้วก็ใส่คิ้วด้วยนะครับใส่คิ้วด้วยมันจะได้สวยนะครับตรงฐานตรงนี้ก็ปูได้นะครับตรงขาของ
ระเบียงก็ต้องปูด้วยนะครับเพื่อมันจะได้สวยนะครับปิดอิฐแดงให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากปูเสร็จนะครับก็ทำการยานแนวร่องของมันนะครับยานแนวให้เรียบร้อย ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ รอให้แห้งแล้วก็มาถอดไม้แบบออกนะครับแล้วก็จะได้ระเบียงแบบนี้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นการก่อเคาน์เตอร์ครัวนะครับแล้วก็การก่อม้านั่งระเบียงหน้าบ้านนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับวิธีการทำก็ประมาณนี้นะครับรายละเอียดจริงๆแล้วก็เทคนิควิธีการทำของช่างแต่ละคนเขาก็แตกต่างกันไปแล้วแต่ละคนนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับใครที่กำลังจะก่อเคาน์เตอร์ครัวหรือว่ากำลังจะทำระเบียงหน้าบ้านก็สามารถเอาไปเป็นแนวทางได้นะครับถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ